ค่า AMH ก็คือค่าเนี้ยเราค่อนข้างต่ำเราแบบเริ่มจะมีภาวะเหมือนถดถอยเหมือนเสื่อมอะค่ะเพราะว่าด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยชื่อปุ๊กนะคะแล้วก็อายุปีนี้36ค่ะ36ปีแต่งงานตอนปี2019เนาะแล้วก็เริ่มแบบปล่อยตอนปลายปีแล้วก็มันยังไม่ติดคือเรานับอะค่ะนับเหมือนแบบเป็นไข่ตกอะไรแบบจริงจังมากก็ยังไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มคิดว่าเราน่าจะมีเป็นภาวะมีบุตรยากอะไรเงี้ยก็มีไปหาคุณหมอบ้างอะไรเงี้ยค่ะ2 ปีค่ะ2 ปีได้ 2-3 ปีก็ดูแบบตอนนั้นคือเริ่มทำสเต็ปแรกก่อนนะคะเป็น IUI แล้วก็ค่อยๆเริ่มมาว่าแบบทำ2 รอบแล้วไม่ประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยก็เลยมองดูเป็นการทำอีกซี่เลยค่ะอันในส่วนของพามนะคะเราก็ถ่ายฟีดนะคะ Facebook ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เจอพอดีพอเจอเสร็จอ่ะอันที่แบบประทับใจเลยก็คือตั้งแต่แบบถามแชทในไลน์อะค่ะก็คือให้คำตอบที่แบบดีมากก็เลยแบบลองเข้ามาปรึกษากับคุณหมอแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเดินทางสะดวกอะค่ะเพราะว่าบ้านอยู่พัทยาก็คือลงทางด่วนแล้วก็ง่ายอะค่ะมันไม่ได้เข้าไปแบบใจกลางอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็โอเคก็เลยแบบเลือกที่นี่ค่ะก็คุณหมอจะตรวจแบบปกติเลยนะคะว่าแบบว่ามันจะมีค่า AMH ใช่ไหมก็คือค่าเนี้ยเราค่อนข้างต่ำเนี้ยค่ะเราก็ต้องไปบำรุงตัวเองเพราะด้วยอายุที่เราเข้ามาหาคุณหมอเนี่ยก็ประมาณ35แล้วอะค่ะที่เข้ามาหาเช็คร่างกายทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ของคุณผู้ชายก็คือปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเป็นที่เราแบบเริ่มจะมีภาวะเหมือนถดถอยเหมือนเสื่อมอะค่ะเพราะว่าด้วยอายุอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าได้แบบกินวิตามินบำรุงแล้วก็แบบกินยาที่ตามคุณหมอให้มานะคะแล้วก็ออกกำลังกายกินคลีนเน้นโปรตีนเพราะว่าเราอะเป็นแบบมีติ่งเนื้อค่ะติ่งเนื้อในโพรงมดลูกก็คือกลายเป็นว่าเราไม่สามารถกินโปรตีนที่แบบเป็นเชคได้เลยอะไรเงี้ยเราต้องกินโปรตีนจริงๆอะค่ะก็คือผลที่พอเราได้บำรุงไปเดือนนึงนะคะแล้วก็กลับมาก็เริ่มกระบวนการอีกซี่อะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ทั้งหมด11 ใบเก็บมาแต่ว่าที่ใช้ได้จริงประมาณ6 ใบแล้วก็เลี้ยงตั้งแต่ Day 1นะคะพอเป็น Day 5ค่ะคุณหมอให้เลี้ยงต่อให้ลองเป็น Day 6พอ Day 6ได้มาแค่3 ตัวเป็นวินเนอร์ค่ะ มีตัวที่สมบูรณ์1 ตัวแล้วก็เป็นน้องที่เป็นโมเสอิก1 ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหลังจากที่เตรียมตอนเตรียมผนังมดลูกนะคะก็คือเราก็เตรียมออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทานยาตามที่คุณหมอแนะนำอะไรเงี้ยเราก็ทานไปแล้วก็คือโอเคผนังครั้งแรกที่ใส่อะค่ะได้เลยเราก็ใส่เลยครั้งแรกแล้วทีนี้ก็คือน้องก็ไม่ติดใส่ต่อค่ะไม่ท้อค่ะก็คือต่อรอบ2ก็คือก็ยังไม่ติดอีกค่ะเราก็ลองใส่ต่อแต่ว่าผนังอะมันไม่พร้อมในรอบที่3แล้วก็รอบที่4ทีนี้ก็คือแบบก็เริ่มแบบว่าหรือว่ามันจะไม่โอเคจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็กลายเป็นว่าครั้งที่สุดท้ายเนี่ยค่ะก่อนจะได้น้องคนนี้เนี่ยก็คือลองใส่แล้วคุณหมอให้ทำเป็นรอบธรรมชาติอะค่ะเตรียมผนังธรรมชาติก็คือเป็นทริคของคุณหมอมั้งคะอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างดีเพราะว่าน่าจะเป็นคนเซนซิทีฟกับตัวยาบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่ารอบสุดท้ายก็คือเตรียมได้โดยแบบทำเป็นเตรียมผนังรอบธรรมชาติไม่ได้ใช้ยาอะไรเงี้ยต้องบอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกดีกว่าค่ะที่แบบได้เห็นผลตรวจเลือดที่มันขึ้นนะคะที่มันแบบว่าขึ้นว่าเราท้องอะไรเงี้ยสมองก็คือเบลอไปเลยอะค่ะก็วันนั้นมากับน้องสาวก็คือต้องโทรให้น้องสาวเข้ามาฟังกับคุณหมอเพราะว่าเราอะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วที่คุณหมอพูดอะไรเงี้ยคือแบบน้ำตาก็จะไหลอะไรเงี้ยค่ะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบเราพยายามมาหลายปีอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบหามาหลายหมออะไรเงี้ยก็คืออันนี้แบบประทับใจจริงๆค่ะที่บอกว่ามาสำเร็จที่นี่อะไรเงี้ยค่ะประทับใจต้องบอกว่าประทับใจตั้งแต่แชทคุยเลยดีกว่าค่ะในไลน์เนาะก็คือเขาก็แนะนำให้ลองมาปรึกษากับคุณหมอพอเข้ามาก็คือดูแลดีตั้งแต่หน้าประตูเลยดีกว่าค่ะตั้งแต่รีเซพชันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาปรึกษากับคุณหมอก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะบางทีก็ไลน์หาพี่พยาบาลแบบ4 ทุ่มแกก็ยังตอบอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีปัญหามีเลือดออกอะไรเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้าง take action ไวแล้วก็ประทับใจบริการทุกขั้นตอนเลยค่ะอยากให้กำลังใจมากกว่าค่ะเพราะว่าในส่วนของการที่แบบค
ความที่แบบอยากจะเป็นแม่คนอะไรเงี้ยจริงๆบางทีมันก็บางคนอาจจะง่ายมากบางคนก็คืออาจจะยากแต่คิดว่ากำลังใจอะค่ะจากครอบครัวอะไรเงี้ยสำคัญก็คือแล้วก็กำลังใจจากทีมงานที่ของผ่านคลินิกนะคะก็คือเป็นเฟรนลี่มากก็คือแล้วก็ให้แนะนำข้อมูลอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยมันคือดีอะค่ะก็คืออยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนคิดว่าทุกคนมันต้องมีวันหนึ่งที่มันต้องสำเร็จนะคะยังไงก็พยายามกัน